ในวิดีโอนี้เราพูดถึงทำ IF ยังไงให้ผอมอย่างสุขภาพดีและยั่งยืนซึ่งรวมถึงการกินโปรตีนและการออกกำลังกายเพื่อรักษากล้ามเนื้อเราลดความอ้วนเป็นไขมัน7กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมามากกว่า13ปีแล้วนี่เป็นการแชร์ข้อมูลตามหลักทางวิทยาศาสตร์จากหมอและนักวิชาการที่เราทำรีเสิร์ชมาประกอบกับสิ่งที่เราทำเป็นประจำลิงก์วิดีโอที่มาของทุกอย่างอยู่ใน description เราควรทำ IF เพื่อลดน้ำหนักไหมมี3วิธีที่จะกินน้อยลง1จำกัดแคลอรี่คือนับแคลอรี่ทุกอย่างที่กินเข้าไปและลดมันลง2จำกัดประเภทอาหารหรือ diet restriction เช่น keto diet กิน low carb high fat vegetarian vegan กินผัก plant based paleo diet กินเหมือนมนุษย์ดึกดำบรรพ์ก่อนที่จะมีการปลูกข้าวจะได้เป็นไปตามวิวัฒนาการ3จำกัดเวลาก็คือ IF intermittent fasting คือมีเวลาที่ไม่กินและเวลาที่กินเช่นไม่กิน16กิน8ทั้ง3วิธีมีเป้าหมายเดียวกันคือการลดแคลอรี่ที่กินเข้าไปเพื่อให้เกิดภาวะการขาดแคลอรี่คือที่กินเข้าไปน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของการลดน้ำหนักมีลิงก์วิดีโอเกี่ยวกับการทำให้ขาดแคลอรี่คนที่ทำ Paleo Diet อาจจะลดแคลอรี่ได้เพราะไม่ได้กินพวกข้าวหรือขนมปังคนที่ทำ IF ลดแคลอรี่ได้เพราะมีเวลากินน้อยลงในช่วงเวลาที่ไม่กินอินซูลินเลเวลลดลงทำให้ร่างกายมีประสิทธิภาพในการตอบสนองกับอินซูลินช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และเอาไขมันที่เก็บสะสมไว้มาใช้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆใครเป็นเบาหวานกรุณาถามหมอก่อนนะสำคัญมากแต่ระยะเวลาที่ไม่กินไม่สำคัญเท่ากับแคลอรี่โดยรวมที่กินเข้าไปในแต่ละวันและเวลาของการกินไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นไม่มีผลกระทบต่อการเผาผลาญเพื่อลดน้ำหนักจะใช้วิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับนิสัยแต่ละคนไม่กินนานๆได้ไหมชอบกินอาหารประเภทอะไรบางคนเขาสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่จำกัดมากๆได้แต่ถ้ากินขนมเข้าไป1ชิ้นทุกอย่างพังทลายหยุดกินไม่ได้อาจจะต้องกินขนม1ครั้งต่ออาทิตย์หรือบางคนไม่สามารถอยู่ในสถานการณ์ที่จำกัดมากๆได้แต่หยุดกินขนมได้ก็อาจจะกินขนม1ชิ้นต่อวันเลือกวิธีจำกัดที่รู้สึกจำกัดน้อยที่สุดสิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับ IF คือเวลาทำ IF เนี่ยมันจะกินน้อยลงซึ่งอาจจะทำให้กินโปรตีนไม่เพียงพอทำให้สูญเสียกล้ามเนื้อเผาผลาญได้น้อยลงและมีไขมันเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดความไม่สมดุลของกล้ามเนื้อและไขมันมากขึ้นไปอีกซึ่งจะนำไปสู่วงจรโยโย่ได้คือยิ่งลดยิ่งอ้วนวิธีการแก้ก็คือทำ IF กินน้อยลงได้แต่ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอเพื่อรักษาหรือเพิ่มกล้ามเนื้อมากขึ้นซึ่งทำให้เผาผลาญได้มากขึ้นและมีไขมันน้อยลงวิธีนี้จะทำให้สามารถลดความอ้วนได้อย่างยั่งยืนสรุปคือจะลดความอ้วนยังไงก็ได้แต่ต้องกินโปรตีนที่เพียงพอเพื่อรักษากล้ามเนื้อเอาไว้โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีกล้ามเนื้อน้อยอยู่แล้วและอยากจะทำ IF ที่มีระยะเวลาไม่กินนานๆเช็ค body type ของตนเองโดยใช้เครื่องชั่งน้ำหนักแยกร่างว่าเราอยู่ตรงไหนมีกล้ามเนื้อเยอะเท่าไหร่มีลิงก์เครื่องชั่งถ้าอยู่ในคอลัมน์ซ้ายสุดคือมีกล้ามเนื้อน้อยจะทำ IF ก็ได้แต่ต้องโฟกัสที่การสร้างกล้ามเนื้อเพื่อจะได้ไม่โยโย่เดี๋ยวมีวิธีผู้ชายจะทำ IF ได้สบายกว่าผู้หญิงเพราะเขามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมากกว่าซึ่งช่วยในการเผาผลาญและรักษากล้ามเนื้อไว้เวลาผู้ชายทำ IF เขาจะมีพลังงานและง่ายที่จะเอาไขมันที่เก็บสะสมไว้มาใช้โดยที่ไม่รู้สึกหมดแรงกินมื้อเดียวต่อวันยังได้ลองคิดถึงวิวัฒนาการมนุษย์หินคือผู้ชายออกไปล่าสัตว์เพราะฉะนั้นถ้าเขาหิวเขายังมีแรงสามารถวิ่งไปหาอาหารล่าสัตว์มาให้ได้ในขณะที่ผู้หญิงมีเอสโตรเจนฮอร์โมนเน้นการมีลูกมากกว่าซึ่งมีผลกระทบต่อระดับพลังงานและอารมณ์คือพอไม่ได้กินนานๆมันจะรู้สึกเหนื่อยหมดแรงและหงุดหงิดง่ายกว่าและผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีกล้ามเนื้อน้อยกว่าผู้ชายยกตัวอย่างสมมติว่าทำ IF 19/5คือไม่กิน19ชั่วโมงกิน5ชั่วโมงกินเวลา2ถึง1ทุ่มในแต่ละวันคนเราควรจะกินโปรตีนประมาณ 1.2 ถึง 1.4 ต่อน้ำหนัก1กิโลกรัมเข้าไปดูวิดีโอกินโปรตีนเท่าไหร่เพื่อคำนวณโปรตีนของตนเองมีลิงก์อย่างเช่นเราน้ำหนัก54กิโลคูณ 1.4 เท่ากับโปรตีน 75.6 ปัดเป็น75กรัมต่อวันหาร3ก็เท่ากับโปรตีน25กรัมต่อมื้อโปรตีน25กรัมต่อมื้อเนี่ยมันจะเท่ากับประมาณเนื้อสัตว์100กรัมหรือประมาณ1กำปั้นต่อมื้อคูณ3กลับเข้าไปก็คือเนื้อสัตว์300กรัมต่อวันสรุปคือต้องกินเนื้อสัตว์300กรัมในระยะเวลา5ชั่วโมงมันยากมากเลยนะสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะกินเนื้อสัตว์300กรัมในระยะเวลาแค่นี้ลองคิดถึงสเต็ก300กรัมหรือทูน่า3กระป๋องมันเยอะมากเลยนะเราขอนำเสนอทางออกนี่คือวิธีการที่เราทำมามากกว่า13ปีแล้วและเพิ่งมาเห็นว่ามันเป็นไปตามที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำที่มาเป็นภาษาอังกฤษแต่เราได้
สรุปทุกอย่างอยู่ในวิดีโอนี้แล้วใช้ตัวอย่างเดิมคือทำ IF 19/5 กิน 2 โมงถึงทุ่มหนึ่งโปรตีน 75 กรัมต่อวันมื้อที่ 1 กินตอน 2 โมงโปรตีน 25 กรัมคือเนื้อสัตว์ประมาณ 100 กรัมมื้อที่ 2 กินตอน 1 ทุ่มโปรตีน 25 กรัมเนื้อสัตว์ 100 กรัมเหมือนกันนี่คือระยะเวลากิน feeding รวมกันเป็น 50 กรัมขาดอีก 25คือถ้าใครสามารถกินโปรตีน 75 กรัมตรงนี้ได้ก็โอเคจบไปผู้ชายอาจจะทำได้สบายมากแต่ถ้าไม่ไหวสิ่งที่เขาแนะนำก็คือให้เพิ่มโปรตีนเชคตอนเช้าจะได้โปรตีนอีก 25 กรัมมันเหมือนจะแอบโกงแต่ว่าคุ้มที่จะทำเพื่อให้ได้โปรตีนที่เพียงพอและรักษากล้ามเนื้อไว้ในขณะที่โปรตีนเชคมีแคลอรี่ต่ำมากและไม่ได้กินอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากเชคจำไว้ว่าระยะเวลาที่ไม่กินไม่สำคัญเท่าแคลอรี่โดยรวมที่กินเข้าไปและเวลาของการกินจะตอนเช้าหรือเย็นไม่มีผลกระทบต่อระบบเผาผลาญอันนี้คือของจริงที่เราทำตื่นประมาณ 10 โมงกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลซึ่งยังถือว่าไม่กินอยู่เพราะอินซูลินไม่เพิ่มมากขึ้นประมาณบ่ายโมงเราจะกินโปรตีนเชคหรือไม่ก็เป็นสมูทตี้ใส่โยเกิร์ตเยอะๆหรือถ้าประหยัดอยู่ก็จะเป็นไข่ต้ม2 ฟองก็จะได้โปรตีนประมาณ 18-20 กรัมมื้อที่ 1 ประมาณ 4 โมงเย็นหรือเมื่อหิวเรากินเนื้อสัตว์ประมาณ 1 กำปั้นจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกโฟกัสที่โปรตีนแล้วกดแคลอรี่ให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้คือลีนที่สุดแต่ยังเอนจอยอยู่มื้อที่ 2 ประมาณ 3 ทุ่มเหมือนมื้อที่ 1 เดะปกติเราจะกินขนมประจำวัน 1 ชิ้นระหว่างดูทีวีแล้วก็จะหยุดกินตอนเที่ยงคืนนอนประมาณตี 1เวลาไม่กินของเรา13 ชั่วโมงจะสังเกตได้ว่าเรากินคล้ายๆกับที่เขาแนะนำมีแค่เพิ่มขนมขึ้นมา1 ชิ้นซึ่งเราโอเคกับมันนะมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนขึ้นแต่เราเป็นคนหยุดกินขนมได้และนอนหลับลองทำเส้นเวลาของตนเองดูคร่าวๆสะดวกยังไงหิวตอนไหนเอาให้มันกินโปรตีนให้เพียงพอหาที่มันเวิร์กสำหรับตัวเองไม่มีใครเหมือนกันถ้าเป็นคนที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆตอนเช้าหรือหิวตอนเช้าก็เลื่อนมื้ออาหารขึ้นมาแล้วเอาโปรตีนเชคไว้ตอนเย็นก็ได้เข้าไปดูวิดีโอเริ่มลดความอ้วนยังไงพาร์ท 1มีตารางอาหารเป็นไอเดียให้การเก็บรักษากล้ามเนื้อมีความสำคัญมากกว่าความรวดเร็วในการลดความอ้วนกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่มีค่ามากเพราะมันเบิร์นแคลอรี่โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงและเริ่มมีอายุเพิ่มมากขึ้นคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะจะสามารถกินได้เยอะกว่าโดยที่ไม่อ้วนขึ้นมันเหมือนมีบัดเจ็ตที่ใหญ่กว่าทำให้รักษารูปร่างในระยะยาวได้ง่ายกว่าไม่ใช่กินแป้งเข้าไปนิดนึงก็อ้วนขึ้นเราว่าอันนั้นมันยากกับชีวิตเกินไปนะการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งทำให้โปรตีนที่เราพยายามกินเข้าไปให้ครบกลายเป็นกล้ามเนื้อมากขึ้นสมมติเอาคน2 คนกินโปรตีนเท่ากันคนที่1ไม่ออกกำลังกายโปรตีนจะไม่ค่อยกลายเป็นกล้ามเนื้อเท่าไหร่อีกคนนึงออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่ง2 ครั้งต่ออาทิตย์ร่างกายของคนที่2จะเอาโปรตีนไปสร้างกล้ามเนื้อมากกว่าคนที่1ไม่ต้องหักโหมกลายเป็นนักกล้ามอะไรแค่ทำนิดๆหน่อยๆแต่เป็นประจำก็พอไม่ว่าจะเป็นการยกเหล็กหรือใช้บอดี้เวทเช่น plank squat push up sit up อย่างน้อย2 ครั้งต่ออาทิตย์ในวิดีโอเริ่มลดความอ้วนยังไงพาร์ท 2มีตารางออกกำลังกายให้สรุปคือถ้าจะลดความอ้วนไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามต้องกินโปรตีนให้เพียงพอและออกกำลังกายด้วยเวทเทรนนิ่งอย่างน้อย2 ครั้งต่ออาทิตย์เพื่อรักษากล้ามเนื้อไว้ปกติเราจะมีการออกกำลังกายอะไรสักอย่างตอนประมาณ 6 โมงเย็นเวลาของการออกกำลังกายไม่สำคัญเช้าหรือเย็นก็ได้สิ่งที่สำคัญคือความสม่ำเสมอจะกินโปรตีนเชคหลังออกกำลังกายทันทีหรือไม่ก็ไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือกินโปรตีนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เรายินดีแชร์ประสบการณ์และความรู้ขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย